ถ้าถามผมว่าจังหวัดไหนที่ไม่น่าเที่ยวรู้สึกในญี่ปุ่นตอนนี้ถ้าตามความรู้สึกส่วนตัวเลยผมก็คงจะบอกว่าเกียวโตฮะเกียวโตเคยเป็นเมืองที่ดีนะโอเคนี่แหละคือความจริงอย่าบอกใครนะคนแห่มากันเยอะการไปเกียวโตมีหลายวิธีนะฮะที่คุ้นเคยกันก็ใช้ JR ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆใช้พวกสายฮันคิวอะไรพวกเนี้ยถูกกว่าแล้วก็สะดวกกว่าถ้าถามผมว่าจังหวัดไหนที่ไม่น่าเที่ยวที่สุดในญี่ปุ่นตอนนี้ถ้าตามความรู้สึกส่วนตัวเลยผมก็คงจะบอกว่าเกียวโตฮะเกียวโตเคยเป็นเมืองที่ดีนะคือมีทุกสิ่งมีธรรมชาติมีประวัติศาสตร์มีอะไรต่างๆแต่ว่าด้วยความที่ช่วงหลังหลายคนก็น่าจะรู้ว่ามันโอเวอร์ทัวริซึมมาก観光地京都コロナ禍が明け外国人観光客が回復する一方でคือแม้แต่ชาวเมืองเองเขาก็เดือดร้อนนะฮะกับการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาในเมืองเยอะโดยเฉพาะรถบัสซึ่งเป็นการเดินทางหลักของเมืองนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยชาวบ้านอ่ะเขาจะนั่งรถบัสไปหน้าปากซอยหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่สะดวกเหมือนเดิมอันนี้ก็เข้าใจเขานะเพราะว่าบางทีนักท่องเที่ยวเนาะขนกระเป๋าอะไรขึ้นรถเมล์ทำให้ตอนนี้เกียวโตน่าจะเป็นเมืองแรกๆเลยที่แบบออกนโยบายไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติจะว่าอย่างนั้นก็คงได้เช่นการตัดวันเดย์พาสการตัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างๆเขาก็พยายามจะตัดออกนะฮะโดยหวังว่าจะเป็นการลดนักท่องเที่ยวคือเกียวโตเป็นจังหวัดที่กว้างครับมันจะมีทั้งส่วนที่เป็นแบบในเมืองที่เรารู้จักกันใช่ไหมที่มีวัดเก่าๆเยอะๆแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นแบบทะเลอะไรต่างๆก็ไปอามาโนะฮาชิดาเตะเงี้ยมันก็ไปไกลมากแต่มันก็ยังเป็นเกียวโตอยู่นะหรือว่าไปอาราชิยาม่าเงี้ยมันก็จะได้อีกฟิลหนึ่งอีกอย่างคือด้วยบุคลิกนิสัยของคนเกียวโตอ่ะถ้าใครเคยอ่านพวกเพจอะไรต่างๆอ่านมีมต่างๆคนญี่ปุ่นเองก็จะแซวคนเกียวโตอยู่แล้วนะว่าเป็นคนที่แบบต่อหน้าอาจจะยิ้มแย้มแต่ว่าจริงๆแล้วถือมีดไว้ข้างหลังหรือว่ามีอะไรก็จะไม่พูดตรงๆอาจจะมีความแบบกระทบชิ่งอ้อมค้อมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดปัญหาโอเวอร์ทัวริซึมก็คือขยะฮะเราก็จะเห็นขยะค่อนข้างเยอะนะอันนี้ไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวหรือว่าคนท้องถิ่นบางทีก็ลงขี้เมานะเนี่ยเห็นไหมรถบัสคนบนรถบัสคือแน่นแบบหายใจลำบากยิ่งพอรู้สึกว่าชาวเมืองเขาออกมาบอกเองว่ามันถูกเบียดเบียนยิ่งรถบัสเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะจนชาวบ้านไม่ได้ใช้เราก็รู้สึกไม่ดีที่จะไปใช้มันนั่นแหละในเมื่อเขาไม่อยากให้ใช้เราก็ไม่ใช้ก็ได้ผมก็ไม่ขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเคยคุยกับนักเรียนที่มาเรียนภาษาอยู่ที่เกียวโตเนี่ยเพิ่งมาเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกว่าคนเกียวโตเป็นคนที่แบบมีน้ำใจหรือว่าอะไรอย่างนี้นะก็ดีรู้สึกอย่างนี้ก็ดีแล้วเมื่อก่อนผมก็เคยรู้สึกอย่างนั้นรถไฟกับคนโลกโดยเฉพาะรถไฟที่เป็นแบบขบวนโลคอลอันนี้ผมขึ้นมาผมไม่รู้จะไปไหนเข้ามาสถานีเพราะอยากเข้าห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำมันอยู่หลังป้ายที่ต้องตืดบัตรเข้ามาก็โอเคไม่ไหวจะแตกแล้วซึ่งไปไหนเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน Nintendo World เต็มๆมีซาวประกอบเลยถือว่านั่งมาป้ายหนึ่งไปลงสันเจ้าซายากะก็แล้วกันมาถึงแล้วสันเจ้ายาสกะตะกี้ผมพูดว่าอะไรซายากะแม่ไปนึกถึงชื่อสาวอยู่เรื่อยเลยพวกของงานวัดทั่วไปนะมันต้องมียากิโซบะมีแบบโอเด้งหน่อไม้ว่ะหน่อไม้ย่างอาจจะยังไม่ได้ป๊อปปูล่ามากเลยยังไม่ได้รู้สึกถึงความแบบโอเวอร์ทัวริซึมหรือว่าอะไรนะอยู่ในอารมณ์แบบสบายๆคนไม่เยอะออกแนวคนน้อยด้วยซ้ำตอนนี้อาจจะเพราะวันนี้มันวันพุธด้วยนะฮะ風と共に心
เจ้ายาสกะเนี่ยไม่ได้ไกลจากคิโยมิสึเลยนะถ้าเกิดใครเคยมาเดินคิโยมิสึถ้าเดินดุกมาเรื่อยๆก็จะมาถึงที่นี่ก็เดินไปทางนั้นขึ้นไปประมาณน่าจะโลกว่าๆนั่นเองครับก็คิโยมิสึละแต่ว่าตรงเนี้ยยังค่อนข้างเงียบสงบอยู่เราควรจะไปดูคิโยมิสึไหมไม่อยากไปเลยอะตอนนี้กำลังสงบอยู่มันก็ไม่สงบเท่าไหร่หรอกมันก็มีคนมาถ่ายรูปคนแต่งตัวกันมาอะไรเงี้ยแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ชิลๆอยู่นะตอนนี้ยังไม่รู้สึกถึงความแบบโอเวอร์ทัวริซึมแต่อย่างใดตอนซากุระจะสวยกว่าแต่ใบไม้เป็นสีก็สวยอยู่เดี๋ยวลองเดินจากตรงนี้ไปไอ้ถนนคิโยมิสึแล้วกันว่าคนจะเยอะแค่ไหนโซนนี้นะมันก็เดินถึงกันได้หมดอะคิโยมิสึเขาบอกว่าเดิน16 นาทีซึ่งจริงถ้าเราตั้งใจเดินจากสถานีเกียวโตก็มาที่คิโยมิสึได้คือถ้ามีกำลังในการเดินนะไม่ต้องขึ้นบัสก็ได้สำหรับเกียวโตยกเว้นจะไปแบบโซนวัดทองวัดอะไรที่มันอยู่อีกโซนหนึ่งก็อะไรก็ต้องนั่งบัสนะไม่มีทางเลือกหรือว่าแท็กซี่อะไรเงี้ยคนเริ่มเยอะแล้วตรงนี้ก็จะเห็นกฎต่างๆนะห้ามสูบบุหรี่ห้ามเสียงดังห้ามถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลนะผมยังไม่ได้กลิ่นบุหรี่เลยตั้งแต่มาตรงเนี้ยเจอป้ายห้ามถ่ายรูปอยู่ทุกเสาเลยมันน่าจะเป็นบ้านคนหรือเปล่าเขาก็เลยแบบกลัวนักท่องเที่ยวมาเสียงดังนะฮะเอาจริงเพื่อความยุติธรรมนะเป็นคนญี่ปุ่นสัก 90% 80-90% เป็นนักเรียนซะเยอะดังนั้นจะมาโทษว่าเพราะต่างชาติเยอะก็เลยโอเวอร์ทัวริซึมไม่ได้เพราะว่าคนญี่ปุ่นเองก็เที่ยวไงมันไม่ได้โอเวอร์แค่ต่างชาติแต่ว่าคนญี่ปุ่นเองก็โอเวอร์เหมือนกันก็ล้นเหมือนกันเดินไปข้างหน้าก็น่าจะเป็นมุมในตำนานที่คนมาถ่ายรูปกับเจดีย์เหรอคนหยุดถ่ายรูปมันตรงนี้ก็แปลว่าโอเคนี่แหละคือความจริงโอ้โหก็ทั้งต่างชาติทั้งนักเรียนนะมันก็เป็นสถานที่ทัศนศึกษาของนักเรียนนะฮะก็เหมือนไทยก็ต้องไปแบบอยุธยาหรืออะไรเงี้ยเนาะจริงวันนี้คนไม่เยอะเหมือนตอนมาครั้งที่แล้วก็อาจจะเพราะเป็นวันพุธแหละฮะคือถ้ามาวันแบบวันธรรมดาก็เจอนักเรียนทัศนศึกษาเยอะแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็นักท่องเที่ยวเยอะหน่อยมาถึงแล้วแต่ผมไม่เข้าไปข้างในแล้วนะเพราะว่าเคยเข้าไปประมาณ 20-30 รอบแล้วเอาจริงวันนี้ถือว่าคนไม่ได้เยอะมากเท่ากับคราวก่อนที่มาแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีละเข้าใจถึงคำว่า over tourism เป็นยังไงแต่ว่าเกียวโตก็ยังมีหลายส่วนฮะที่วันนี้เราไปดูก็มีทั้งส่วนที่คนเยอะส่วนที่คนไม่เยอะผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะสำหรับการเที่ยวเกียวโตแม้ว่าช่วงหลังถ้าได้ยินเขาว่าเกียวโตแล้วจะรู้สึกไม่ค่อยอยากมาก็ตามแต่ว่าพอมาเข้าจริงๆก็มันก็ยังพอโอเคอยู่อะพอออกมาจากแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็คนโล่งอย่างเห็นได้ชัดต้องใช้พลังในการเดินนิดนึงแต่มันเป็นการเดินลงมันก็เลยรู้สึกไม่เท่าไหร่แต่ถ้าจากสถานีเดินขึ้นอันนี้โหดแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เกียวโตนะครับในเมืองที่ชื่อว่าอะไรนะคิบุเนะซึ่งก็สภาพก็อารมณ์แบบกลางป่ากลางเขาซึ่งวันนี้เราจะมาดูในเมืองริมลำธารเมืองนี้ว่ามีอะไรดีอะไรเด็ดนี่เราทับอีกาตายไป1 ตัวเหรอมีหมามาด้วย1 ตัววางจังวางรถนะเคียวสเก็ตเป็นนะก็จะได้ยินเสียงลำธารตลอดเวลาหายเขาบอกว่าบางร้านเนี่ยแพงมากเลยอย่างร้านที่เราเห็นเนี่ยเซตละ10,000 กว่าเยนนะ
ดังนั้นจะเข้าร้านไหนก็คือต้องดูดีๆเลยนะฮะบางร้านถ้าทัวร์ลงนะคนเยอะมากเลยอย่างข้างหลังผมเนี่ยก็เซ็ตละเป็น10,000 เยนแต่ว่ามีคนจีนต่อแถวกันแบบยาวมาก เห็นว่าอาจจะต้องรอแบบ 4-5 ชั่วโมงก็มี โหดมากเราก็เดินมาประมาณน่าจะเป็นกิโลเหมือนกันเนาะ รู้สึกเหนื่อยมันขึ้นเนินด้วย อาจจะไม่ถึงหรอกแต่ว่ามันขึ้นเนินเลยรู้สึกว่าไกลในที่สุดแล้วก็มาถึงร้านคาเฟ่นี้แล้ว ซึ่งมันมีอะไรขายอ่ะ มันจะเน้นแบบคาเฟ่ละมีอาหารด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเป็นขนมและเครื่องดื่มคิดว่านะก็เป็นทั้งคาเฟ่ทั้งเรลฟังแล้วก็ร้านอาหารข้างอยู่ทางเหนือนะแถวๆใกล้ๆกับภูเขาเทือกเขาฮิเอนั่นเอง ซึ่งก็จะมีทะเลสาบบีวะอยู่ใกล้ๆนี่แหละเรียกว่าตอนนี้เกือบจะถึงชิกะแล้ว อะไรจ๊ะ เด็กล่าเริง1 คนวันนี้อากาศค่อนข้างใช้ได้นะฝนไม่ตกแล้วใครมาถอดกระดุมฉันเลยเนี่ยเดี๋ยวนะเธอจะถนัดการถอดกระดุมผู้ชายไม่ได้นะลูกฮะถ้าแบบเปลี่ยนสีนี่คือน่าจะสวยงามมาก แล้วคนน่าจะเยอะมากคิดดูถนนแคบๆเนี่ยมีรถขึ้นมาแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินกันเต็มก็ลำบากเหมือนกันนะ ขนาดวันธรรมดา วันนี้วันอังคารนะฮะแต่ว่าคนเยอะทีเดียวตลอดทางเขาเรียกว่าเป็นร้านทั้งหมดเลยเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแบบราคาถูกราคาแพงนะแต่ส่วนใหญ่เราเห็นว่ากาแฟก็จะแบบ500 เยนอัพตอนนี้ทิ้งเด็กไว้กับพ่อแม่แล้วก็เดินมาเราก็จะคล่องตัวนิดหนึ่งพยายามจะกดดูว่าข้างหน้ามีอะไรบ้างปรากฏว่า GPS ไม่ขึ้นอะไรเลย มีค่าที่นั่ง500 เยนต่อโต๊ะหรือต่อคนไม่รู้ ไม่รู้ แต่ก็โอเคค่ะยอม ขนมก็จะเต็มเท่านี้ก็ดูสวยอยู่ อย่างที่บอกนะว่าถนนมันแคบมากแล้วก็รถนะสวนกันตลอดเวลาดังนั้น ใครจะขับขึ้นมาก็แนะนำว่าจอดข้างล่างดีกว่านะฮะจอดข้างล่างแล้วเดินขึ้นมาดีกว่าเอามอไซค์เลี้ยวไปแล้วอ่ะมึงจอดไม่สนเลย เขาอุตส่าห์หลบกันเอ้าลุงมาจอดแบบดิจิตอลลุงเลยอยู่ตรงกลางระหว่างรถโอ้แล้วก็มีไมค์คันข้างหลังตอนนี้วุ่นวายมากมีภาษาอังกฤษให้เราด้วยまず1、はい、こちら下っていったところに赤いコーンがございますのでそちらがいいですか待っております。はい、ありがとうございます。ก็ยอมเซฟเซอร์วิส เซลล์เซอร์วิสที่ไกลมาก ตอนนี้ต้องภาวนาว่า อย่าให้ฉันหกล้ม แล้วก็มีลุงขวางอยู่ซีนาเซโอ้ต้องถอดรองเท้าด้วยรองเท้าเปียกแน่นอนของเราตรงไหนเนี่ย ตรงกลางเลย นี่君と描く未来はきっと自然の中で輝き続けるหนุ่มเสื้อดำกับสาวเสื้อดำเขาไม่ได้มาด้วยกัน แต่ว่าเขาจับพัดจับผูมานั่งข้างกัน แล้วก็อยู่ข้างหลังเรา สิ่งเขาจะได้ภาพจากคลิปนี้คือไทยทอยของผมนั่นเองมะเหมี่ยวบาร์เบอร์ แม่เป็นอีเงาะป่าไปแล้วเพิ่งลงดอยโอ้ชอบใจระบบกินเองเก็บเองนักเลงพอนะฮะไม่ได้เก็บใกล้ๆด้วยนะปุ้นเราก็จะเห็นว่าร้านข้างหน้านี่คิวยาวตั้งแต่เรามาแล้ว ตอนนี้หรือว่าไอ้ที่ต่อตอนแรกมันยังไม่ได้กินกันเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งแต่ละคนเข้าไปนั่งแล้วก็คงไม่ได้ออกเร็วนักหรอกนี่นะฮะเซตราคาคือแบบ14,000 คนเยอะทีเดียวคิดดูว่าเสาร์อาทิตย์จะขนาดไหนก็นะเราจะหวงแหนความสงบของธรรมชาติไว้ก็ไม่ได้ร้านเขาก็ต้องทำมาหากินอันนี้ก็คือ1 วันในเกียวโตนะฮะเมืองที่หลายๆคนรวมทั้งผมด้วยมีความรู้สึกว่าตอนนี้มันโอเวอร์ทัวริสต์เป็นเมืองที่ไม่ได้น่าเที่ยวเหมือนในอดีตซึ่งมันก็เป็นจริงบางส่วนนะในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอะอย่างวันนี้ที่เราไปมาวัดน้ำใสใช่ไหมคิโยมิสึก็อาจจะคนไม่เยอะอย่างที่คิดแต่ก็แน่นก็ใช้ชีวิตลำบากอยู่นะฮะ
ยิ่งถ้าเป็นช่วงวันหยุดเนี่ยโอ้โหลำบากแน่นอนนะครับก็แม้แต่คนญี่ปุ่นเองก็บอกว่าถ้าจะเที่ยวเกียวโตในช่วงเวลาที่ดีที่สุดคุณต้องนั่งไทม์แมชชีนย้อนกลับไป10 ปีก่อนอะไรประมาณนี้ผมก็รู้สึกงั้นนะเพราะว่า10 ปีก่อนอ่ะคนมันยังไม่เยอะนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะมันก็เลยสามารถแบบเที่ยวได้สนุกมีความสงบอะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันความสงบก็อาจจะหายากนิดนึงใครอยากจะสงบอาจจะต้องไปหาวัดที่แบบอยู่ไกลๆหน่อยในการทำสมาธิหรือว่าอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าเกียวโตเองมันก็มีหลายมุมยังมีมุมที่ผมชื่นชอบมุมที่ไม่มีคนเลยมันก็มีก็คือจังหวัดเขาใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะไปขดกันนักท่องเที่ยวก็จะไปกระจุกกันอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแหละดังนั้นผมว่าเกียวโตก็ยังน่าเที่ยวอยู่นะเพราะว่าเขาก็มีครบอะนะทั้งธรรมชาติทั้งความเก่าแก่ทั้งอะไรต่างๆดังนั้นถ้าเราไปเกียวโตเราก็ลองออกไปรอบนอกหรือว่าไปจุดที่ไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักบ้างผมว่ามันก็โอเคนะฮะเท่าที่ไปวันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอเวอร์ทัวริสอะไรมากมายแต่ว่าเห็นบนรถบัสรถอะไรเนี่ยก็คนเยอะจริงๆตามที่เจ้าถิ่นเขาว่าแบบโหยต่างชาติมาแย่งใช้ทรัพยากรไปหมดผมก็เลยไม่ขึ้นเลยรถบัสมันเดินได้นะมันเดินได้ถ้าคุณมีความขยันหน่อยจากไอ้สะพานซันโจหรือว่ากีอองไปจนถึงคิโยมิสึรวมถึงแบบกลับไปสถานีอะไรเงี้ยถ้ามีความขยันเดินหน่อยก็เดินได้วันนี้ผมก็ใช้แค่รถไฟนิดหน่อยแล้วก็เดินเป็นหลักนะฮะแต่ก็อย่างที่เห็นแล้วครับว่าเกียวโตการขนส่งสาธารณะมันอาจจะใช้รถบัสเป็นหลักยิ่งถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวรอบนอกอันนี้อาจจะไปยากนิดนึงแต่เกียวโตครับไม่ได้มีแค่นี้เกียวโตยังคงมีอีกหลายมุมที่นักท่องเที่ยวอย่างเราอาจจะไปไม่ถึงนะฮะเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้การขับรถหรืออะไรต่างๆซึ่งพรุ่งนี้ครับผมจะพาไปสำรวจเกียวโตในอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าไงล่ะไปยากขนส่งสาธารณะน่ะไปถึงไม่ครอบคลุมอย่างนี้ดีกว่าจะเช่ารถขับก็อันนี้มาคนเดียวจะเช่ารถก็เปลืองผมมีวิธีเดินทางอีกวิธีหนึ่งที่สามารถไปยังสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านั้นได้จะเป็นยังไงเรามาติดตามได้ในคลิปหน้าครับกับอันซีนเกียวโตอย่าบอกใครนะเดี๋ยวคนแห่มากันเยอะสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ตอนหน้าอยากให้พูดเรื่องอะไรอยากให้พาไปไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกดสมัครกดแจ้งเตือนตรึ๊ดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสำหรับวันนี้หนาวเหลือเกินขอไปอาบน้ำอุ่นๆก่อนแล้วกันครับบายบาย ชีวิตของเราพอใจแล้ว